ต่อไปนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ GI ของสมุทรสงคราม มะพร้าวน้ำหอมเคยกินป่ะพี่จันชอบกินมะพร้าวน้ำมะพร้าว น้ำพร้าวน้ำหอมอัมพวา ผมว่าไม่มีมันต้องอยู่แถวทะเลป่ะแต่ผมรู้สึกตะกิดข้อนี้มันแบบขึ้นมามันว่าอัมพวาไม่น่าไอสมุทรสงครามไม่น่ามีอันนี้ผมตะกี้ผมรู้สึกว่าน้ำพร้าวน้ำหอมมันมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่ใช่จะไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี้ผมว่ามะพร้าวน้ำหอม มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ความรู้20เดา80เพราะผมเนี่ย ขนาดใช้ความรู้แค่20ดาว80ยังกล้าตอบข้อนี้ พี่รู้ไหมครับว่าผมเป็นคนดิ่งข้อสอบได้คะแนนเยอะมาก นี่ ชื่อกิตตินเนี่ยมาจากคำว่าผู้คงแก่เรียน ว้าว ความรู้มันแบบเข้ามาได้อยู่แล้ว ผมว่ามะพร้าวน้ำหอมอัมพวาไม่ใช่ และมะพร้าวน้ำหอมอัมพวาเป็นคำตอบที่กอดอกไว้แน่นๆเลยฮะ ตั้งตัวตรงๆอย่าเอียงฮะ อย่านั่งเอียงฮะ ที่